ผมเป็นบ่อยเลยบางทีก็แบบเหมือนทำงานอื่นอยู่เงี้ยพี่ผู้จัดการก็จะโทรมาแบบลงเหมือนกันแล้วก็จะชอบลงผิดแบบเคยลงแล้วแบบลืมเอาคำว่าแคปชั่นออกลงรีวไปลงสตอรี่ เข้าใจนะเพราะที่หลังแล้วใครผิดเราไม่รู้ว่าลงผิดหรือเปล่าขอโทษได้ใช่จริงๆดูว่าเป็นไงฮัลโหลครับลงผิดแล้วครับลงผิดต้องลงเป็นรีวคือมันไม่ควรมาเกิดวันนี้วิ่งอย่างเดียวเลยเว้ยวิ่งเดียวเลยแต่เอาจริงเริ่มจับทางได้แล้วนะอุ้ยขยิ้มจอยเลยครับผมและแขกรับเชิญในวันนี้นะครับเป็นหนึ่งคนที่หลายคนเรียกร้องเข้ามามากนะครับเขามีความสามารถเยอะมากแล้วก็เสียงลูกพี่ก็มีปัญหาอันนี้ก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่เหมือนและแขกรับเชิญในวันนี้นะครับเป็นแขกที่มีหลายๆคนเรียกร้องเข้ามามากนะครับคือเราอยู่ในคนละจักรวาลกันคนอยากให้แบบมาแบบคอลแลบกันนะครับคือเป็นน้องที่เก่งครบเครื่องมากทั้งร้องเล่นเต้นระบำทำได้หมดนะครับขอเชิญเหมือนเทคแรกเลยขอคัดให้หนึ่งครับนี่เป็นครั้งที่3ที่ผมพูดกับรายการผมจะไม่พูดซ้ำครับเพราะว่าเขาเตรียมจะแซวผมอยู่นะครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไมค์เสียขึ้นนะครับ3 ครั้งด้วยกันซึ่งปกติเนี่ยมันจะเกิดกับผมแต่ว่ามันมีของที่แรงกว่ามันก็เลยเกิดกับคนนี้แทนนะครับขอเชิญมิวกินพุทธิพงศ์ครับสวัสดีครับนี่ผมรอสคริปต์เขาอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้คือการแบบเป็นการร่วมงานของจักรวาลที่แบบมันเราโคจรอันนี้ก็เทคสองเลยไม่สองเลยมาเจอกันที่แบบเหมือนแบบมีคนเรียกร้องให้มาเจอแล้วก็เอาซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีคนบอกว่าเรามีความแบบเหมือนกันหลายอย่างมันจะมีสิ่งที่เหมือนกับสิ่งที่เอาสิ่งที่เหมือนกันดีกว่าได้มีอะไรพาร์ทที่เหมือนกันบ้างอะไรเหมือนกันนะครับตัวอย่างแรกน่าจะเป็นความเท่ป่ะที่เราใช่เห็นด้วยเพราะว่าอันหนึ่งเลยคือคนที่บอกตัวเองเท่มันก็คือคนที่มันไม่เท่แหละเข้าใจไหมมันคือคนที่เขาเท่จริงเขาไม่ค่อยพูดว่าตัวเองเท่ไม่เหมือนกันแล้วล่ะเพราะผมเท่จริงอย่างที่2คือมีคนบอกว่าโอเคเราเป็นคนที่ขยับร่างกายไม่เก่งเป็นหนึ่งเรื่องที่ยอมรับจริงนะจริงๆเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะเราก็พยายามจะลองทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่จากที่ผ่านมาเราก็เรียนเต้นเรียนอะไรก็รู้สึกว่าอันนี้คือเริ่มเรียนเต้นแล้วใช่ไหมเริ่มเรียนแล้วครับแต่ว่าหมายถึงก่อนอันนี้เวลาเหมือนกับว่าไปคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีการเต้นโชว์กินอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราซัฟเฟอร์มากเลยกับการเรียนเต้นอะไรเงี้ยผมว่ามันหลักๆคือเราไม่มั่นใจพอเราไม่มั่นใจปุ๊บทำไปแล้วเราจะเหมือนเรากลัวผิดไปหมดเลยเงี้ยแล้วเราอาจจะคิดเยอะไปด้วยเพราะว่าแบบการเต้นเนี่ยมันต้องขยับยังไงทำยังไงเยอะไปหมดพอใช้สมองเยอะมันเลยแบบมันเหมือนเวลาไม่ปล่อยร่างกายให้ฟรีเวลาเราเรียนเต้นอะไรเงี้ยครูก็จะแบบแก้ว่าเฮ้ยตรงนี้แบบไม่คมพอเราไปโฟกัสตรงนี้มันเลยกลายว่าเรารอแล้วใช่เรื่องที่3นี่แหละคือเรื่องการทำแบบชอบทำของพังอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้ชอบใครจะไปชอบเข้าใจป่ะมันชอบพังที่มันเป็นอุบัติเหตุเราที่แบบมีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วมันชอบแค่บังเอิญมาเกิดขึ้นกับเราเวลาของพังอย่างบางทีมันแบบแกะเกิดอะไรแล้วบางทีมันชอบขาดชอบลุกชอบแบบเดินเตะนั่นเตะใช่เหมือนแบบบางทีทำไมเราเห็นคนอื่นเขาทำอะไรกันแบบง่ายๆจังมาสวยแต่บางทีแต่เราตั้งใจนะเวลาเราทำอะไรเราตั้งใจนะใช่เราไม่ได้ตั้งใจเราตั้งใจที่แต่มันชอบเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมใช่เราอาจจะไม่ได้เป็นลูกรักพระเจ้าหรือมั้งคือมันบ่อยมากหมายถึงบางทีแบบเวฟข้าวออกมากินอะไรเงี้ยลื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเวลาแบบเข้าเซตอะไรเงี้ยชอบเดินไปเตะขาไฟเขาชอบเดินไปชื่ออะไรกระดาษที่มันอะไรเงี้ยมาลิมโบใช่ถอยแบบเพิ่มก็แควกหรือการฉีกพวกของตระกูลซองเป็นแล้วชอบหกอะไรแบบผงอะไรปิ้นชอบปิ้นที่มีเคยเห็นอีกอันนึงที่รู้สึกว่าเหมือนคือมีคนแท็กมาว่าที่เอาแบบถุงพลาสติกมาคลุมเท้าที่ทำกันผมทำหลายรอบพี่ก็ทำหลายรอบเหมือนกันคือผมไปมหาลัยแล้วรู้สึกว่ามันน้ำท่วมอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้รองเท้ามันเลอะพี่ใช่ครับรถเราจอดตรงนี้เราก็จะแบบเอาใส่ครอบเท้าก่อนแล้วก็ด็อกแล้วก็ถือรองเท้าด็อกแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ค่อยถอดถุงเก็บไปทิ้งแล้วก็ใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแทนที่คนจะมาเมคฟันเราอ่ะเขาควรจะยอมรับในความชาญฉลาดของเราอันนี้พูดจริงๆเพราะพี่ก็ทำสิ่งนี้เหมือนกันตอนที่ฝนตกแล้วแบบคนก็มาแบบแบบนี่คือการวางแผนมันคือการประยุกต์เอาของที่แบบเหมือนจะไร้ค่าเป็นถุงที่คนทิ้งมาทำให้รองเท้าที่เราควรจะรักษาสะอาดได้รียูสนะครับรียูสนะฮะรู้สึกโล่งใจขึ้นมาไม่รู้ว่าเรื่องปกติขอคัดที่หนึ่งหมดแล้วเหรอแป๊บนึงขอคัดที่หนึ่งครับหนูลงโอเคเมื่อกี้โทษทีลืมโรงงานก็เลยเด็กกันเลยเป็นบ่อยโอเคเข้าใจกันเนอะอันนี้ผมเป็นบ่อยเลยบางทีก็แบบเหมือนทำงานอื่นอยู่เงี้ยพี่ผู้จัดการก็จะโทรมาแบบลงเหมือนกันถ่ายอยู่เนี่ยคัดไปลงเหมือนกันแล้วก็จะชอบลงผิดแบบเคยลงแล้วแบบลืมเอาคำว่าแคปชั่นออกหรือว่าลงแบบลงผิดลืมแท็กอันนี้ลงรีวไปลงสตอรี่แล้วมันลงไปแล้วแบบมันไปแล้ว5 นาทีแล้วใช่ไม่อยากลงเพราะคนมันก็ไลค์คอมเมนต์ไปแล้วลบลงใหม่คอมเมนต์หายหมดเลยใช่เข้าใจนะเพราะที่หลังแต่ใครผิดเราอีกอันหนึ่งเรื่องทิศทางนี่เก่งไหม
หมายถึง การจำทางการเดินทางสมมติแบบ อ๋อขับรถอะไรอย่างงี้ใช่ เขา ไหม เลิกได้ปะของพี่ไม่ได้ คือผมอะรู้สึก ไม่ ว่า จำทางอะ การที่มีแอปพลิเคชันที่เอาไปดูทางอะอันนี้คือโซลูชันของชีวิตเลยนะ คือทางที่ผมจำได้คือทางกลับบ้านกับทางไปนาดาว เราเป็นเฮนเซลเกเทลเลยเข้าใจป่ะเรากลับบ้านไม่ถูก เคยแบบไปไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นน่ะเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์แบตหมด แล้วบนรถไม่มีที่ชาร์จแล้วก็แบบทำยังไงดีวะ แล้วขับวนอยู่ชั่วโมงหนึ่งอะแบบกลับบ้านอะทั้งจริงๆคือกลับบ้านเปิดแมปย้อนมาคือประมาณ25 นาทีเพราะมันเหมือนเลี้ยวผิดฉลับไปนู่นกลับรถมาเฮ้ยดูตรงไหนวะเนี่ยมันแบบเหมือนงงไปหมด เราเป็นคนที่ถ้าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วสมมติแบบเขาแบบไปแยกกันต้องเดินแล้วต้องแบบนัดเจอกันตรงนี้อะไรเงี้ยสมมติถ้าเดินไปไกลๆแล้วจะเดินกลับมาที่เดิมถูกปะ คือผมไม่ถูกตอนผมไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยถ้าผมจะไปไหนใช่ไหมผมจะเปิดแมปแล้วผมจะเดินอย่างนี้เลย ใช่เหมือนกันเราจะมีอย่างเงี้ยติดตัวตลอด ใช่แล้ว พี่เคยขี่เจ็ตสกีไปนี้มันมีหุบเขาหุบเขื่อนอะไรสักอย่างแล้วเป็นอย่างงี้ใช่ปะแล้วมันก็ขี่ไปอ้อมเป็นอย่างงี้แล้วใช่ปะเนี่ยใกล้จะถึงแล้วอะระหว่างไปมันวกวนมากอะก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นวงกลมแล้วมันเนี่ยอีกนิดนึงจะถึงแล้วอะเราก็กลับอย่างเงี้ย อ๋อเราเป็นคนซื่อไง ไม่คือมันใครจะไปรู้ว่าที่เราเดินทางมาทั้งหมดอะ เพื่อนนะ เพราะ พี่ ว่า ใครจะไปรู้วะ ขอบคุณนะขอบคุณ สบายใจมันจะได้ชำระล้างจิตใจวันนี้รู้สึกดีโอเคแต่มีคนบอกอันนี้คือแบบถามแฟนคลับบิวกิ้นคนหนึ่งมาเขาบอกว่าที่ต่างคือแบบเหมือนพี่เป็นคนที่แบบร้องไห้ยากอะไรอย่างเงี้ยมากๆแต่เขาบอกบิวกิ้นเป็นคนเซนซิทีฟแล้วก็ร้องไห้ง่าย อ๋อใช่ใช่เราไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าหมายถึงว่าบางทีเวลาเราเจอปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าบางทีแบบมันแบบพรั่งพรูออกมาเอง โดยที่แบบเราแบบพยายามข่มอะไรเงี้ยแต่มันแบบมันอั้นไม่อยู่อะ พี่แบบออกยากแบบบางทีอะเวลารู้สึกว่าถ้าเราได้ร้องไห้โหสักครั้งรู้สึกว่าแบบดีใจมากเพราะมันได้เหมือนปลดปล่อยเขาเป็นคนไม่ค่อยร้องเลยแบบร้องยาก ผมไม่ชอบมีปัญหา คือเวลามีปัญหาแล้วเรารู้สึกว่ามันเรากำลัง เราไม่ชอบอยู่ท่ามกลางขัดแย้งด้วยป่ะ แล้วใช่เราจะนอนไม่หลับเลยหรือว่าไม่ชอบแบบที่แบบหนักสุดเลยคือเวลาโดนตะคอกใส่หน้า เวลาแบบโดนตะคอก มันเหมือนใจมันแบบ ใช่มันแบบมันเหมือนมันหล่นลงไปเลยอะ เป็นไงไม่รู้ว่าลงผิดหรือเปล่าขอโทษ อ๋อได้ ใช่จริงๆด้วยเป็นไงฮัลโหลครับลงผิดแล้วครับอ่ะลงผิดต้องลงเป็นริวโอเคได้ครับ นี่ลงเป็นริวแล้วลงเป็นเลย ขอได้ครับโอ้ยขอโทษนะ แล้ว โอ้ยชีวิตคือมันไม่ควรมาเกิดวันเนี้ยเรื่องการออกกำลังกายพาร์ทการออกกำลังกายดูตัวเองยังไง คือช่วงที่ผมออกกำลังกายหนักคือช่วงก่อนถ่ายแต่ละแล้ว ฟิต ก็ หุ่นเนี้ยแบบ ใช่ฟิตหุ่นเทรนเนอร์ครับก็คือไปยิมแล้วก็เล่น5 วันต่อสัปดาห์เลยแบบฟิตมากคาร์ดิโอด้วย แล้วพอถ่ายไปรัก1บุ๊กก็คือตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วอะไม่ได้เล่นเลยกลับมาเล่นอีกทีนึงคือตอนประมาณพฤษภาปีนี้แล้วก็แบบเหมือนกับว่าเรากลัวโควิดไงเราก็แบบซื้อโฮมจิมซื้อดัมเบลซื้อแบบเก้าอี้ไปเล่นที่มันแบบดันอกได้เล่นแขนได้มีเคเบิลดึงหลังได้อะไรเงี้ย เป็นแบบเป็นโครงใหญ่ๆอย่าง ใช่ นั้น แล้ว นะ แล้วก็เรียกเทรนเนอร์มาเทรน อุ้ยดีอะอยากทำบ้างอะเพราะพี่ซื้อแค่เป็นเบาะที่มันสามารถปรับระดับเองขึ้นลงแล้วก็มี อันนั้นก็เกือบครบแล้วแต่ว่าเราแบบเราจะออกกำลังกายเว้ยเราต้องแบบได้คุณภาพเหมือนไปยิมอะไรเงี้ยก็ซื้อมาเลยมีคนเล่นหลายคนไงเพราะป๊าก็แบบหาเรื่อง ก็คุ้ม หาเรื่องแบบเราก็แบบลากป๊ามาเล่นด้วยมีพี่ชายเล่นด้วยแบบลู่วิ่งก็มีอาโกมีอะไรพวกนี้เล่นด้วยอะไรเงี้ยก็ได้หลายอย่างอะไรเงี้ย งั้นมาถึงเรื่องสำคัญคือเรื่องการกินจริงอะเวลาคนเรามันจะดูแลสุขภาพเรื่องการกินอะมันจะมีหลายเวย์มากซึ่งคิดว่าบิลกิ้นไม่น่าเคยลองมาใช่ไหมที่แบบพวกวงการเจมังวีแกนอะไรเงี้ยเคยลองป่ะไม่เคย เจเนี่ยตามเทศกาลไม่เคยกินเลย พี่ก็ไม่เคยเลย ใช่แต่ผมก็เคยกินทีนึงตอนนั้นตอนเข้ามหาลัยแล้วไปบ่นแล้วกินเจนอกเทศกาลพี่มันแบบมันยากมากมันไม่มีอะไรเลยเจเลยเพราะว่าน้ำมันอันนี้ก็ไปผัดหมูมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบ่นไว้ไงเราก็กลัวว่าเราจะผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวไง พี่เอาจริงตั้งแต่เกิดไม่เคยกินเจเลย จริงเหรอ อยากรู้มันไหวป่ะมันแบบมันแย่ขนาดนั้นป่ะอยู่ได้ป่ะ คือผมว่าวันแรกๆพอได้ แต่ว่าพอวันที่2มันจะเริ่มเซ็งตรงที่มันเหมือนเรากินนมไม่ได้กินของหวานไม่ได้ในบางอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันเข้าไปในร่างกายเราเหมือนมันขาดอะไรสักอย่างนึงมันจะแบบเซ็งคือมันไม่ใช่ว่าหิวด้วยนะเพราะหิวแล้วก็กินข้าวได้กินผักได้แต่ว่ามันจะแบบมันจะยังไงไม่รู้ว่ามันจะรู้สึกแบบไม่มีชีวิตชีวา เข้าใจซึ่งอันเนี้ยพี่ว่ามันจะมีการทำอะไรอยู่ที่แบบมันขัดแย้งกันตรงที่บางทีทำอย่างเงี้ยเพื่อให้เราแบบสบายใจแต่กลายเป็นว่าเราทำอย่างนี้แล้วเราแบบโอ้ยมันนั่นเองมันก็รู้สึกมัน ผมก็เลยแบบไม่เคยกินสักปีเลยอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวลองไปกินอาหารเจกันดีกว่าว่าอยากรู้ว่าพี่จะกินได้เปล่าแล้วอาจจะให้บิลกิ้นระลึกความหลังที่เคยกินเจด้วยแล้วเมนูนี้นะครับเป็นเมนูเจก็คือปลาเจผัดเปรี้ยวหวานก็คือเป็นปลาปลอมมาแหละรู้ว่าปลาเจแบบหมูกรอบเจปลาเจอะไรอย่างเงี้ยคนไม่ได้ พี่เตชิมก่อนเฮ้ยขอดูเนื้อหน่อยดิ คล้ายๆไก่เหมือนกันเนอะ นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลาจริงปะเนี่ย ปลากระพงปลาหิมะ ไม่ใช่หิมะไม่ใช่อย่างงี้อันนี้ถ้าจะเป็นก็คงเป็นแบบปลากระพงไม่รู้เก๋าอะไรเงี้ยถ้าเครื่องนั้นนะมั้ง เก๋าเหรอ เก๋า เหมือนปะ บางทีไม่รู้ว่าพูดทางไงดีมันเหมือนได้ฟิลแป้งมากกว่าปะ
แป้งมากกว่าปลาปะ ผมเปลี่ยนเมนู แป้งเปรี้ยวหวาน แป้งเปรี้ยวหวาน แป้งเปรี้ยวหวานคือเมื่อกี้ที่ไม่พูดออกมาว่ามันเหมือนอะไรปลาอะไรเพราะมันไม่รู้จะเหมือนปลาอะไรมันเหมือนแป้งมากกว่า เหมือนโมจิอ่ะแต่หมายถึงข้างนอกกรอบข้างในมันก็จะยังเป็น texture นี้ป่ะ งั้นอันนี้ผมว่าผมไม่ค่อยอ่ะอันนี้เป็นตระกูลมังสวิรัติไม่เอาเนื้อสัตว์แต่พวกนมไข่ยังได้อยู่ อันนี้เบคอนปลอมมันนี่ฮะ เหมือนกันเนอะแล้วทำเป็นมีมันด้วยนะแหม ชิมเบคอนก่อนได้ไหมอยากรู้ว่ามันแบบเป็นยังไงอ่ะไม่พลาดละ คอสเพลย์มันคล้ายแบบเหมือนจะมีกลิ่นบางๆอะไรเงี้ยเหมือนพยายามทำให้บางๆเพื่อให้ดูเนียนๆแต่ว่า ไม่เนียน คนอย่างเรามันจับได้ โดนจับโป๊ะ แต่ลำพังตัวเส้นอะโอเค อ๋อโอเค คือเส้นอ่ะพี่จะสั่งมังไม่มังเขาก็ใช้เส้นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เห็ดก็เห็ดโอเค เห็ดโอเคเห็ดก็เหมือนกัน นี่ข้าวผัดสับปะรด อืม เฮ้ยชิมหมูหยองด้วยหมูหยองเป็นไง อันนี้มันก็แปลกๆอยู่นะเหมือนจะได้ลองชิมให้หน่อยดิมันแบบ ได้ ใช้ได้ไม่ พ ได้ อจะอยู่ร่วมกับมันได้นะ ไม่ได้ตะขิดตะขวงอะแต่ก็ไม่ได้จะชอบพออะไร ก็ มาก พอประทังชีวิตกินก็อยู่ได้นะ แต่มันมีกลิ่นอยู่ นิดนึง ลึๆ กลิ่นบางๆใช่ปะ แต่ว่าเหมือน texture มันก็ยังดีกว่าไอ้ปลาอะไรเงี้ย เรามาดูข้าวผัดสับปะรดไม่แต่เขาบอกว่ามังมันจะมีความแบบความเคร่งของระดับมังไข่มังนม มังงะ มังงะในการ์ตูนที่เราอ่านใช่ว่ามันมีกลิ่นอะไรแปลกๆขึ้นมาปะ เหมือนอยู่นะ เหมือนเหรอเดี๋ยวเราพลาดอะไรไปวะ คือผมว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นเหมือนเส้นใยของเนื้อหมูเหมือนกันอะแล้วมันมีความแบบแข็งๆเหมือนกันอะมันคือเห็ดใช่ไหมฮะ มันมีรสอะไรไม่รู้อะเข้าใจป่ะเหมือนที่ไม่ใช่หมูหยองอะมันรสแบบ ก็คือกลิ่นพืชแหละ กินพืชกินพืช อะ นั่นแหละโอเค มังเนี่ยถือว่า ยัง ไปได้ โอเค แต่ถ้าเจเนี่ยยัง เนอะ ถือว่าเรายังไม่ถึงขั้น โอเค ยังไม่เก่งพอ อันนี้เป็นอะไรครับบิวกิน บุกผัดมันกุ้ง บุกข้าวผัด บุก แฮ ข้าวผัดแฮม มปลากระพงเพสโซ่คีโตสำหรับบิวกินรู้จักมาก่อนปะ คีโตเนี่ยเท่าที่รู้จักคือเหมือนเขาไม่ทานแป้งใช่ไหมฮะ มันคือการเปลี่ยนแหล่งพลังงานหลักของเราจากปกติเรากินคาร์บแล้วก็ใช้คาร์บเป็นแบบเนื้อเป็นน้ำตาลแล้วที่เหลือก็มาเก็บ เป็นกินค่ะเป็นกินค่ะ ค่า อ๋อ ไม่ก็เปลี่ยนจาก กินคาร์บ กินจากคาร์บแบบเป็นไขมัน มันก็เลยเหมือนแบบจะสลายไขมันมาใช้ได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะแบบเหมือนเหมาะกับการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็คือจะกินได้แค่ไขมันกับโปรตีน อย่างนี้ก็คือใส่น้ำตาลไม่ได้เลยอะ ไม่ได้ก็คือเอาง่ายคือมีแป้งไม่ได้คาร์โบไฮเดรตคือผักที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงก็กินไม่ได้ ก็คือได้แค่โปรตีนกับไขมันแค่นั้นเอง ซึ่งเดี๋ยวลองกินดูไม่เลวนะถือว่าอร่อยเลยอะอันนี้ผ่านด้วยอันนี้ผ่านโอเคอร่อยดีลองกินอันนี้นะ บุก ไข่ ข้าวผัดแฮม มันมีความลื่นๆอ่ะเก็ตปะ ฮะ เก็ตปะมีความลื่นๆคือแบบไม่พูดเยอะ รีบๆกินเลยจะได้ อร่อยนะ โอเคนะ มันรสชาติค่อนข้างเข้มข้นเลย ผมว่าก็เหมือนอาหารปกติแค่เหมือนกับว่าเส้นมันเป็นเส้น ก็คือเขาก็เปลี่ยนแบบห้ามกินข้าวว่าง่ายๆอย่างเงี้ยอร่อยปะ ก็พอกินได้ texture ของความเป็นข้าวมันก็จะแบบนิ่มกว่าอะไรอย่างเงี้ย สำหรับบิวกินว่าคีโตผ่านปะ เฮ้ยผมว่าผ่าน ถ้าต้องเลือกระหว่างมังสวิรัติกับคีโต คีโตแต่ถ้าให้กินเรื่อยๆกินไม่ได้นะผมว่ากินแบบปกติตามใจฉันนะ ใช่ ที่สุด เพราะว่าถ้ากินอันเนี้ยมันต้องมีวินัยมากเพราะว่าถ้าหลุดวันหนึ่งอะมันก็คือเหมือนแบบ เริ่ สิ่ ม ง ใหม่ ที่ทำมามันจะเพราะว่าหลักๆคือมันต้องการเปลี่ยนให้ร่างกายเราใช้พลังงานจากไขมันเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มแล้วก็ต้องทำ คือต้องกินอย่างนี้ตลอดชีวิตเลย ไม่ก็ไม่ใช่ต่อชีวิตหมายถึงว่าถ้าทำก็คือต้องทำเป็นพีเรียดที่ยาวแบบห้ามแบบสลับไปสลับมามันจะ ห้ามเลย ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งอย่างสุดท้ายที่เขาฮิตกันอยู่ตอนนี้คือการกินแพลนเบสคือการแบบ ใช่ผมไม่เคยกินเลยเนี่ย คือแบบไม่กินเนื้อสัตว์คือแบบให้ทุกอย่างเบสออนแบบกินแค่พืชง่าย คือจริงๆหลักการมันก็คือเหมือนทำเหมือนปกติ แต่ว่าตัวเนื้อสัตว์เป็นเนื้อสัตว์ที่ทำมาจากพืชเท่านั้นเอง เอาจริงก็คล้ายๆมังปะ มีความคล้าย เออ มีความคล้าย โอเคนะรสชาตินี้ก็เหมือนแบบผัดกะเพราที่แบบคนผัดไม่ได้เก่งมากแต่จริงๆคนผัดทำเนี้ยเก่งนะที่ทำให้ออกมาคล้ายกับกะเพราที่ควรจะอร่อยที่ไม่เก่งขนาดนั้นได้เข้าใจฟิลปะ ไม่เข้าใจ เราสัญญากันว่า โอเคอ๋อ เข้าใจใช่ปะ เข้าใจ แบบ แล้ว เขาเก่งนะที่เขาทำมาได้ขนาดเนี้ย คือจริงๆ ถ้าเทียบกับมาตรฐานของกะเพราเนี่ยคือถือว่าผัดไม่เก่ง แต่ถ้าเทียบกับมาตรฐานว่าผัดจากแพนเบสแล้วทำให้เหมือนกะเพราได้เนี่ย เก่ง ถือว่าเก่ง ใช่ อ่า เฮ้ยโอ้โหขอบคุณ เฮ้ยมีความเหมือนนะ เหมือนกว่าไอปลาเมื่อกี้ทำได้ดีกว่าแต่พอกินเข้าไปมันจะมีความแบบหนึบบางอย่างที่เนื้อสัตว์มันจะไม่หนึบผ่านนี้ความแบบ มันจะเหมือนมันมีเส้นไฟเบอร์ ไฟเบอร์มันผนังเซลล์พืชกับผนังสัตว์มันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรบ้างเป็นไงบ้างรสชาติถือว่าผ่านไปได้ถูกปะล่ะ เหมือนนะ ถ้ากินผ่านๆไปก็ เนียนไม่รู้เรื่อง เนียน ไม่รู้เรื่องคือถ้ามาถึงบอกเฮ้ย
หมูกะเพรากินเข้าไปแบบมันจะแบบกินหมดแล้วถึงมาเอ๊ะที่หลังอะไรเงี้ยอุ๊ยดูดิมันมีพวกลายเส้นแบบ เขาทำมาเขาแกะสลักเลยมาเลย เหรอแกะสลักเลยเหรอ เขาคงทับซ้อนกันแหละเดี๋ยวเขาจะความกึดมาอะไรปะเห็นปะมีความรึดเหมือนแบบ มันเหมือนเวลากินลูกชิ้นนะครับ งั้นแสดงว่าอย่างนี้พี่ว่าแพลนเบสนี่ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่าโอเค งั้นที่ลองมาทั้งหมดเนี่ยถ้าให้บิวกินเลือกไหวแบบไหน ผมว่าต้องคีโตนะ จริงเหรอ เพราะว่าเราอย่างน้อยเราได้กินเนื้อสัตว์เรายังได้รู้สึกถึงไขมันสัตว์ได้รู้สึกคือเต็มที่ก็คือเราไม่ได้กินแป้งแต่หมายถึงว่ารสชาติอ่ะมันยังรู้สึกว่ามันจะเป็นรสชาติปกติที่เรากิน เข้าใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องทั้งหมดเนี้ยอย่างที่บิวกินบอกมันคือความเฉพาะบุคคลนึกออกปะ ความ ร่างกายของคนเรามันจะมีความแบบถูกกับบางอย่างไม่เหมือนกันด้วยการที่เรากินอะไรตระกูลไหนมันก็พอเราลองแล้วเราจะรู้เองว่ามันดีหรือไม่ดี ผ อะ มว่ามันเป็นเรื่องรสนิยม สถิติ ด้วย มากๆ ความ ใช่ ความชอบส่วนตัวแล้ว ใช่ มันก็เรื่องบุคคลนะ ใช่เลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองแล้วแบบต้องบาลานซ์ให้ดีไม่ใช่ว่าเรากินอันเนี้ยแล้วเราเป็นทุกข์มากใจเครียดเอากลายเป็นว่าเวลาร่างกายเราเครียดเราหลั่งสารเคมีไม่ดี มันก็เท่านั้นอ่ะจะกินดีไปทำไมเข้าใจเพราะฉะนั้นแบบเอาให้แบบใจมีความสุขแล้วกินโอเควันนี้เรากินเสร็จแล้วใช่ไหมก็มาพิสูจน์กันหน่อยว่าการกินอาหารที่เรากินไปเมื่อกี้จะให้พลังเรามากแค่ไหนเพราะเมื่อกี้เรากินทั้งแพลนเบสกินทั้งคีโตกินทุกอย่างที่แบบดี เราต้องมาใช้กำลังแบทเทิลกันหน่อย เฮ้ยเอามาสิ ไม่ถ้ากลัวบอกได้จะได้ให้ปิดก็แบบให้คัดได้เลย บอกหน่อยว่าสู้มันไม่พอไม่ได้เตรียมมาว่า สู้ โอเคงั้นถือว่าบิวกินรับคำท้าครับเดี๋ยวเราไปแข่งเกมกันหน่อยดีกว่า แข่งอะไรเนี่ย แข่งเต้น แข่งเต้นใช่ไหม อ่ะพูดจริงๆนะถ้าเราเอาอันง่ายมากๆ1 ดาว แล้วเรายังเต้นไม่ได้อะคือเราแย่มาก แต่ถ้าสมมติเราเอาอันที่เกือบยากเกือบสุด แล้วเราเต้นไม่ได้คนเข้าใจป่ะ ว่ามันยากเกิน มันยากเกิน สำหรับเราใช่ไหม อันนี้คือเป็นแผนของเราว่าเราต้องเอาอันยากไปเลย เอาอันยากซึ่งความจริงแล้วง่ายก็ทำไม่ได้นะ ง่ายก็เลยถึง ใช่ เลือกอันยากไงโอเคซึ่งได้เลือกเพลงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคนแพ้จะต้องทานเจ1 ปี เฮ้ยมาเว้ยสู้ตายเว้ย โอเคครับเริ่มเลยไหนนะตัวผมตัวไหน แล้วผม เลื เลื อ อก ก ไป คนไหนเนี่ยเฮ้ยผมคนไหนวะเนี่ย พี่คนนี้ เฮ้ยมันไม่เห็นบอกก่อนเลยว่าจะไปทางไหนอะเฮ้ยมันเปลี่ยนท่าเร็วมากเลยอะ อุ้ยเจ็บอะเจ็บแล้วไหนตอนนี้ใครเป็นใครอยู่ สูสีแต่ว่าเตนำอยู่ พี่มีแรงใจเต้นและโว้ย เฮ้ยไม่รู้คนไหนเนี่ยงงไปหมดแล้วเฮ้ยวิ่งอย่างเดียวเลยเว้ยวิ่งเดียวเลย เฮ้ยแต่เอาจริงเริ่มจับทางได้แล้วนะอุ้ยมีแรงแล้ว ขยิ้มจอยเลย เฮ้ยเราต้องเป็นท่าเดียวกันป่ะคนละท่าเหรอ เอาไว้พักแล้วมาเฮ้ยทำไมผมไม่เห็นขยับเลยผมขยับถูกตัวปะเนี่ย พี่ผมเก่งเหมือนกันนะ เฮ้ยเหนื่อยแล้วเฮ้ยมันขยับมือเร็วเกินอ่ะเฮ้ยมันเร็วมากเลยอะทำไมตามท่าไม่ทันเลยอะหุย ใครชนะ พี่อะ เฮ้ย พี่ต้องกินเจปีนึง รู้แล้วแหละว่าที่จริงที่พวก JJ เต้นเก่งอ่ะเพราะคนชมเขา อ๋อ เมื่อกี้พอพี่ได้ยินเสียงใครไม่รู้พูดว่าเต็กนำแล้วมันเหมือนแบบ ไปเลยอะ หน้าเราเหมือนเรายิ้มอ่ะถ้าปกติเวลาเต้นเราน่าจะได้เครียดแต่พอไม่เคยมีคนชมเราแต่นี่พอคนนอกเข้ามาเป็นคนชมเราอ่ะถือว่าโอเคนะพี่ว่าการเต้นไม่ได้ยากขนาดนั้นปรับ mindset ใหม่นะลองให้คนชมบ้างแล้วมันจะดีขึ้นเฮ้ยรู้สึกดีแล้วโล่งตัวไปหมด นี่มัน เลย ยากมากเลยอะ หรือถือทำได้ดีขนาดนั้นปะ สุดๆดีสุด ก็วันนี้นะครับเตก็เฉือนชนะบิลกินไปประมาณ 3,000 ไม่ กว่าคะแนน ไม่เฉือน ไม่เฉือนครับ ไม่เฉือน 9,600 ต่อ 6,300 คือรู้แล้วว่าใครคือ King of Dance ที่แท้จริง ฮะ King of Dance วันนี้ขอบคุณบิลกินมากที่อุตส่าห์แบบ ขอบคุณมากครับ รู้สึกคอแห้งมากไม่รู้อากาศมันร้อนหรือเราพูดเยอะอะไร มันเหนื่อยครับ มันเหนื่อย ได้ถือโอกาสมาเจอกันทันทีจากการที่หลายคนอยากให้มาเจอกัน ครับ ก็ยินดีที่รู้จักครับ ดีใจมากครับ ก็ให้บิลกินนะครับฝากผลงานเพลงหน่อยที่ปล่อยไปแล้ว ฝากเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับผมที่เพิ่งปล่อย MV ไปเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ประมาณสักพักหนึ่งแล้วฝากตาม MV ได้ทาง YouTube Channel นาดาวมิวสิกนะครับผมแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับก็เป็นเพลงแนวที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยค่อนข้าง
ท้าทายมาก ใช่เลยได้สกิลหลายอย่างจากเพลงนี้เลย ๆ ครับ ใช่ โดยเฉพาะเรื่องของการ เรื่องของ โอเค ให้วิวกินฝากกายเล่าให้หน่อย ก็รายการกระหายเหล้านะ ก็จะปล่อยตอน 6 โมงวันไหนครับพี่เต้ เช้า6 โมงนะครับ ทุกวันอังคารนะครับ ทาง YouTube Channel GMTV นะครับ ก็วันนี้ยังขอพูดอีกคำหนึงว่าดีใจมากที่เราเป็นหนึ่งในเอาเป็นแฟนเพลง ขอบคุณฮะ พี่ไม่ทราบโอเคครับ ก็ขอบคุณวิวกินมากๆขอบคุณอีกทีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ครับ อาจจะเป็น ได้ครับ ใครไปรู้อาจจะเป็นบนคอนเสิร์ตใหญ่ที่เราต้องเต้นเคียง เฮ้ ข้าง ย กันก็ได้ โอเค ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ